สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกับเข้าสู่ช่องของนิ้งอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะนิ้งก็มี cleansing นะคะที่จะนำมารีวิวแล้วก็เช็ดให้กับเพื่อนๆชมนั่นเองนะคะนั่นก็คือเขาคอทะเลพูนั่นเองนะคะจะบอกว่าเป็น Coconut Natural Cleansing Water นั่นเองก็คือตัวนี้สำหรับผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายนะคะเขาบอกว่าเช็ด1 ครั้งเนี่ยเท่ากับว่าดูแลผิวถึง4 ขั้นตอนเลยทีเดียวเพราะว่ามีส่วนผสมจากน้ำมะพร้าวนั่นเองนะคะกลิ่นแบบมะพร้าวอะมะพร้าวแก่เดี๋ยวนิ้งจะลองเช็ดให้ดูก่อนเนี่ยค่ะเอาเป็นน้ำสีใสๆเลยใช้ไม่เยอะมากนะคะเวลาเช็ดตาเนี่ยจะได้ไม่แสบบางทีเข้าตาI lose everything I have found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music goes whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul. ไม่แสบตานะคะ So hear me out before you see the night is over. I want you to know that we got ขวดเขาต้องหยอกๆเอาอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือครึ่งหน้านะคะเช็ดแล้วกับยังไม่เช็ดไม่แสบตาไม่รู้สึกเลยมาเช็ดต่อกันดีกว่านี่ก็คือหลังจากเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะดูความสะอาดกันดีกว่าอันนี้ก็ไม่ใส่แล้วเช็ดหน้าอย่างเดียวไม่พอแบบเลยเขาก็มีทา cleansing foam ธรรมชาตินะคะจากน้ำมะพร้าวก็เหมาะสำหรับผิวบางๆแพ้ง่ายเช่นกันอันนี้นะคะก็จะเป็นแนววิปโฟมนั่นเองใช้เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าเมื่อถึงนี้เราก็เช็ดก็อารมณ์เหมือนโฟมล้างหน้าทั่วไปเลยค่ะแต่ตัวนี้ก็จะใช้ในการแบบเก็บเพิ่มเติมแล้วค่ะทุกคนตัวนี้ให้8นะคะเพราะว่าแสบตาแล้วก็แต่รู้สึกสะอาดรู้สึกเนี่ยหน้าเย็นเลยเฟรชคือเขาแสบตาแล้วเขาไม่ได้ทำให้เราระคายเคืองอ่ะมันไม่ถึงขั้นมันชอบแล้วก็ชอบตัวเนี้ยดีอันนี้ก็น่ารักแต่ขวดอ่ะมันบีบไม่ได้มันต้องหยอกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนหักรวมเลยดีกว่าโอเคตัวนี้ชอบนะคะตัวนี้ชอบบอกเลยว่าชอบทั้งคู่เลยอ่ะเราก็คงอีกยาวๆแน่นอนนะคะโอเคนะคะก็ใครที่ชื่นชอบหรือสนใจนะคะเดี๋ยวนี้จะทิ้งช่องทางการติดตามไว้ให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะใครที่ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะก็แชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะนี้ไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมารีวิวก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ